นุชคุณพ่อทำอะไรคะนุชเป็นไรหรือเปล่าอ่ะคุณพ่อบอกหนูสิคะอย่างเงียบแบบนี้หนูกลัวไม่ใช่เรื่องของเราคุณพ่อเฮ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะช่างมันเถอะหนีไปก่อนแล้วโทรหาพี่นิกงานเข้าแล้วไหมล่ะฮะคุณพ่อเราวาดเหรอจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละขอโทษนะครับท่านเฮ้ยกุญแจเฮ้ยตายกันเหรอไอ้ปกคุณพ่อครับปล่อยไอ้ปกครับคุณพ่อปล่อยครับ คุณพ่อจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณพ่อปล่อย พี่นิกระวังนะโอ๊ยพี่ปุ๊กตายกันเถอะคุณพ่อหยุดเดี๋ยวนี้นะคุณโสดายาคุณมาที่นี่ได้ยังไงไว้เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังนะคะ ไม่เป็นไรนะคะท่าน ทำใจให้สงบนะคะ คุณพ่อวันนี้คุณพ่อฉันว่าคุณหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้คุณพ่อคุณดีกว่านะคะ ครับ แอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe เอาไว้นะคะ